เว้นที่ว่างทำไมอยากมินิมอลเหรอหรือว่าอยากจะฮิปวันนี้มาชวนคุยเรื่องความหมายของที่ว่างในภาพถ่ายกันบางคนเห็นที่ว่างแล้วอาจจะรู้สึกว่าแบบมันโล่งไปเปล่าแกใส่อะไรเข้าไปหน่อยไหมสิ่งที่กิฟและคิดว่าน่าจะคนทำงานออกแบบหลายๆคนนะอยากจะบอกก็คือที่ว่างเนี่ยมันไม่ได้แปลว่ามันว่างเปล่านะคะในวงการออกแบบหรือว่าวงการศิลปะเนี่ยเขาจะเรียกที่ว่างกันว่า negative space ซึ่งหมายถึงที่ว่างรอบๆ subject ของเราซึ่งเป็น positive space นั่นเองทุกคนน่าจะเคยได้ยินเรื่องจิตวิทยาของสีเนาะสีแดงดูร้อนแรงสีส้มดูคึกคักสีน้ำเงินให้ความรู้สึกน่าเชื่อถือจริงๆแล้วที่ว่างในสื่ออะไรใดๆก็ตามเนี่ยทำหน้าที่คล้ายๆกันเลยค่ะเดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูสมมติว่ามีภาพคนตัวเล็กๆยืนอยู่ในสถานที่กว้างๆโล่งๆเนี่ยถ้าพื้นที่ของท้องฟ้ามากกว่าพื้นที่ของดินภาพจะสื่อถึงอารมณ์ที่ดูสดใสมีอิสระโบยบินในขณะที่ถ้าเราเอาภาพเดียวกันเนี่ยแต่ว่าครอปให้เห็นพื้นมากกว่าท้องฟ้ามันจะดูไม่สดใสเท่าเดิมแล้วพูดถึงช่างภาพที่เก่งเรื่อง negative space เนี่ยไม่พูดถึงฟานโฮคงไม่ได้ภาพของเขาถ่ายในฮ่องกงช่วงยุค 50 ถึง 60 เป็นยุคที่ฮ่องกงกำลังเจริญเติบโตแบบก้าวกระโดดภาพของเขามันจะเป็นภาพบุคคลที่เราไม่เห็นหน้าเป็นแค่คนตัวเล็กๆในภาพที่ไม่สำคัญอะไรในเมืองใหญ่ซึ่งมันก็สะท้อนมุมมองความเปลี่ยนแปลงในสังคมยุคนั้นอยู่เหมือนกันพอเรามาดูงานของช่างภาพสตรีทอีกคนหนึ่งที่ชื่อวิเวียนไมเออร์ภาพของวิเวียนไมเออร์ negative space จะไม่ได้เยอะมากจะเห็นสีหน้าท่าทางของคนในภาพเนี่ยค่อนข้างชัดมันก็จะดูใกล้ชิดกว่าดูเหมือนกับว่าคนในภาพเป็นคนสำคัญภาพที่มันโล่งๆองค์ประกอบน้อยๆเนี่ยมันจะให้อารมณ์ที่ดูเงียบดูเป็นภาพเงียบๆซึ่งเป็นสไตล์ที่กิ๊บอาจจะชอบเป็นการส่วนตัวลองนึกถึงพวกภาพที่มันมีแบบอะไรเต็มหน้าไปหมดเลยอ่ะมันก็จะแน่นๆนิดนึงนะมันก็จะอึดอัดแต่ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะคะคือถ้าเอาไปใช้ในบางเคสบางกรณีเนี่ยมันก็เวิร์กเหมือนกันตัวอย่างที่เคยเห็นชัดๆเลยก็คือหนังเรื่องโจ๊กเกอร์ทอดฟิลิปที่เป็นผู้กำกับเนี่ยเขาไปไกลถึงขั้นที่ว่าฉากที่อาเธอร์วิ่งไล่เอาป้ายคืนจากเด็กวัยรุ่นเนี่ยจริงๆที่เซตอ่ะมันมีท้องฟ้ามันเห็นท้องฟ้าแต่ทอดฟิลิปบอกว่าไม่เอาท้องฟ้าออกใส่ตึกเข้าไป I didn't like the blank space. So this building's back here, that's all put in. I wanted it to feel really oppressive, and Gotham is always over Arthur. อีกอันนึงก็คือเรื่องlooking room เวลาเราดูซีนที่ตัวละครกำลังพูดในหนังเนี่ยสมมติตัวละครหันหน้าไปด้านนี้มันก็จะมีพื้นที่ด้านนี้เยอะกว่าในเฟรมซึ่งมันจะทำให้ได้ช็อตที่ดูกลางๆดูเป็นธรรมชาติในขณะที่ถ้าเราให้ subject หรือว่าแบบเนี่ยอยู่ใกล้เฟรมหันหน้าหาเฟรมหันหน้าหากำแพงมูดก็จะเปลี่ยนไปเหมือนกันเป็นตัวกันข้ามเนี่ยคือมันจะดูอึดอัดดูไร้ทางออกดูเครียดเทคนิคนี้กิ๊บเห็นในหนังบ่อยเช่นในเรื่องดันเคิร์กโดยคริสโตเฟอร์โนแลนช่วงต้นเรื่องเนี่ยอะไรมันก็จะกดดันใช่ไหมลองดูซีนนี้ You can practically see it from here. What? Home. จะเห็นว่าลุงหันหน้าหาเฟรมแบบค่อนข้างใกล้เลยแล้วลองมาดูอีกซีนหนึ่งซึ่งเป็นซีนช่วงหนังใกล้จบแล้วทุกอย่างเริ่มคลี่คลาย What do you see? Home. ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่เอามาเมาส์ให้ฟังกันวันนี้มีเรื่องมาเมาส์แค่นี้ค่ะเจอกันคลิปหน้าลืมฝากกดไลค์เพจแล้วก็กด Subscribe ใน YouTube แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ